วัสดีทุกท่านครับวันนี้กับพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นกล่องพัสดุกล่องไปรษณีย์นะครับผมที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วแต่เนื้อสภาพของกระดาษยังดีอยู่นะครับจะนำกับตัวนี้กลับมาทำเป็นลักษณะของใช้ในครัวเรือนกันครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากกล่องพัสดุกล่องกระดาษครับผม